ขึ้นอย่างจังหวัดสมุทรปราการเองเนี่ยนะครับเมื่อวานทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตเนี่ยนะครับก็ได้สัมภาษณ์ว่าทางกระทรวงเนี่ยนะครับกำลังเร่งบริหารจัดการเตียงรองรับผู้ป่วยในพื้นที่กทมและปริมณฑลจากการตรวจเยี่ยมจังหวัดสมุทรปราการพบว่าโรงพยาบาลสมุทรปราการและโรงพยาบาลบางพลีได้ดัดแปลงหอพักนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการจำนวน2อาคารเป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจโควิดสามารถขยายได้ถึง800เตียงและเตรียมหอประชุมเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด120เตียงขณะที่มีผู้ติดเชื้อรักษาอยู่ประมาณ400คนนะครับเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่มีอาการน้อยไม่มีโรคแทรกซ้อนและผู้ป่วยจากโรงพยาบาลสมุทรปราการที่มีอาการคงที่ผลการตรวจเชื้อเป็นลบรวมถึงผู้ป่วยที่ส่งต่อจากกทมและปริมณฑลก็จะมาดูแลกันที่นี่ด้วยนะครับในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยคือใช้2โรงพยาบาลเนี่ยเขาไปใช้หอพักของนักศึกษานั้นดัดแปลงนะครับตรงนี้ไม่มีนักศึกษาอยู่นะค่ะแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นสถานที่โรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยจากกรุงเทพกับปริมณฑลด้วยนะคะถ้าหากว่าพื้นที่ในตรงนั้นไม่พอก็จะถูกส่งมาที่นี่ด้วยพูดถึงสมุทรปราการนิดนึงบ้านดิฉันซึ่งตอนนี้พอเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะคะสมุทรปราการนี่มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องการปกปิดข้อมูลใช่ตัวเลขผู้ติดเชื้อของสมุทรปราการเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อถึง93รายด้วยกันนะคะอำเภอเมืองยังคงครองแชมป์ค่ะ49รายนะคะรองลงมาก็จะเป็นอำเภอพระประแดงแล้วก็พระสมุทรเจดีย์แต่ประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้คุณหมอพรณรงค์ สีม่วงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการก็บอกว่าตอนนี้การแพร่ระบาดโควิดในสมุทรปราการเนี่ยกระจายไปทั่วทุกจังหวัดขออภัยทุกอำเภอของสมุทรปราการนะคะสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องของการปกปิดข้อมูลค่ะทำให้บุคลากรทางการแพทย์ของรัฐเอกชนสัมผัสผู้ติดเชื้อแล้วก็ถูกกักตัวเป็นจำนวนมากซึ่งทำให้โรงพยาบาลต้องปิดให้บริการหลายแผนกเพื่อนำบุคลากรมาดูแลผู้ป่วยโควิดแทนบุคลากรที่ถูกกักตัวนะคะทำให้ล่าสุดเนี่ยมีโรงพยาบาล2โรงพยาบาลประกาศนะคะประกาศงดให้บริการส่วนสำคัญออกไปเพราะว่าบุคลากรไม่พอซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการปกปิดข้อมูลของผู้ป่วยนี่แหละค่ะโรงพยาบาลบางพลีและโรงพยาบาลบางบ่อนะคะได้ขอปรับระบบการให้บริการค่ะงดให้บริการแผนกผู้ป่วยโรคทั่วไปงดรับฝากคันรายใหม่งดรับตรวจสุขภาพเข้าทำงานและตรวจสุขภาพประจำปีงดให้บริการผู้ป่วยนอกแผนกกายภาพบำบัดงดให้บริการแผนกแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนงดผ่าตัดและหัตถการที่ไม่จำเป็นเร่งด่วนและงดเยี่ยมผู้ป่วยค่ะตั้งแต่วันที่26เมษายนเป็นต้นไปนะคะซึ่งอันนี้เป็นผลพวงสำคัญจากการปกปิดข้อมูลแล้วมันกระทบไปเยอะมากเลยนะคือไอ้ปกปิดข้อมูลนี่สำคัญเพราะว่าคุณคนเดียวเนี่ยทำให้คนอื่นเขาไม่เฉพาะหมอนะคนที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นโควิดหรือเป็นโควิดหรือเป็นโรคอื่นๆเนี่ยที่จำเป็นต้องไปพบหมอเนี่ยว่าไปพบไม่ได้แล้วใช่ยุ่งยากหมดเลยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกครับก็บอกเข้าไปว่าผมเนี่ยไปที่โน่นที่นี่มานะครับอาการเป็นแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเสี่ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ให้หมอตรวจไปตรวจจะได้รักษากันได้ทันท่วงทีนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานคร